ที่ยวไต้หวันฉบับนักเรียนเก่าไต้หวันมีแต่นี้เราเดินทางมาที่ไทเปกันแล้วค่ะมากินเมนูท้องถิ่นกันต่อแล้วเราจะไปเที่ยววันเดย์ทริปที่ตันซุยค่าบรรยากาศดีใกล้กับไทเปรวมถึงไปชมเทศกาลโคมไฟซึ่งเป็นเทศกาลใหญ่ประจำปีในไต้หวันเขาจัดตรงกับช่วงที่เราไปพอดีค่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาเที่ยวไต้หวันไปด้วยกันในคลิปนี้เลยสวัสดีค่ะขอต้อนรับสู่ช่อง Nasco Journey เข้าสู่3วันสุดท้ายของทริปไต้หวันของเราแล้วนะซึ่ง3วันสุดท้ายนี้เราจะมาส่งท้ายกันที่ไทเปค่ะก็ทริปนี้เราเดินทางทั้งหมด12วันแล้วอันนี้เรามาจากเมืองไถจงตอนนี้ประมาณ20:30เดี๋ยวเราก็จะแวะกินข้าวเที่ยงกันก่อนเพราะเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงก่อนออกมาจากไถจงนะเราก็มาแวะร้านเกี๊ยวจะคล้ายๆกับฟาสต์ฟู้ดสไตล์ไต้หวันคือคนไต้หวันจะชอบมากินกันแบบในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเป็นเมนูง่ายๆเราก็จะมีหลักๆ2อย่างคือเกี๊ยวทอดกับเกี๊ยวต้มถ้าเกี๊ยวทอดมันจะคล้ายๆเกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่นแล้วเกี๊ยวต้มมันก็จะแบบเหมือนเกี๊ยวกุ้งบ้านเราอะไรอย่างนี้แต่เขามีหลายไส้ร้านเกี๊ยวไส้เนี้ยสมัยเรียนกินบ่อยมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นอาหารง่ายๆแล้วสาขามันเยอะมากร้านเนี้ยชื่อปาฟังร้านเกี๊ยวอื่นๆก็มีนะที่เป็นเชนแต่ว่าอันเนี้ยสาขาเยอะสุดแต่ว่าร้านปาฟังเนี่ยก็เป็นร้านเก่าแก่นะมีมาตั้งแต่ปี1998สาขาทั่วไต้หวันเลยอย่างเราไปเมืองไถจงไถหนานเจ้าสงก็ยังเห็นร้านนี้อยู่เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้ววันนี้ก็จะไปเจอรุ่นพี่คนไทยนะที่สมัยที่เรียนอยู่ก็คือเรียนรุ่นเดียวกันนี่แหละว่าพี่เขาทำงานต่อมานะแล้วก็ตอนนี้ยังอยู่ไต้หวันอยู่เลยว่าจะไปกินขนมกันนะที่แถวซีเหมินแล้วก็ตอนเย็นก็จะไปเจอเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็มีคนไทยด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนคนเบลเยียมด้วยแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้กะว่าจะไปช้อปปิ้งที่คอสโก้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศคอสโก้ไต้หวันว่าเป็นยังไงมาแล้วเกี๊ยวทอดเนี่ยมันจะคล้ายๆเกี๊ยวซ่าแบบว่าทอดด้านเดียวอันนี้แม่สั่งแบบเป็นไส้ซิกเนเจอร์5 อันแล้วก็ผักกุยช่าย5 อันนะส่วนอันนี้เป็นเกี๊ยวต้มเป็นซิกเนเจอร์กุยช่ายกิมจิแล้วก็อันนี้อันนึงเป็นข้าวโพดอีกอันนึงเป็นแกงกะหรี่ส่วนอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งนะเกี๊ยวกุ้งเขาแยกมา6 ลูกคือเราสามารถสั่งเป็นจำนวนได้เลยนะที่เราอยากเอาไอ้เกี๊ยวอันเนี้ยราคาเท่ากันหมดเลยคือลูกละ7 บาทส่วนเกี๊ยวกุ้งลูกละ10.5 บาทนี่คือทั้งหมดอันนี้203 บาทนะทั้งหมดนี่เราแยกไส้มาให้ดูอันนี้คือไส้แกงกะหรี่อันนี้กิมจิกุยช่ายแล้วก็ข้าวโพดจริงๆไส้ทั้งหมดที่ชอบสุดก็คือไส้กิมจิแบบกินโดยไม่ต้องจิ้มเลยเพราะมีรสชาติอยู่แล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็จะมีน้ำจิ้มให้ไปเอาเองได้คือตรงนู้นเขาจะมีน้ำจิ้มอยู่ตรงโน้นนะเผื่อใครไปตักได้อันนี้เป็นไส้กุ้งก็คือมีกุ้งตัวหนึ่งนะนอกนั้นเป็นหมูกับผักรสชาติที่คุ้นเคยจริงๆสมัยเรียนกินบ่อยมากเกี๊ยวสไตล์นี้ก็กินบ่อยแล้วร้านนี้ก็กินบ่อยอันนี้คือบัสสเตชันที่เรามาลงนะแล้วนี้ก็คือคิวสแควร์ที่เป็นห้างที่อยู่ติดกับบัสสเตชันเราด้านหน้าเนี่ยคือไทเปเมนสเตชันส่วนมากคนก็จะคุ้นเคยกับด้านหน้าใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันคือทางข้างหลังของไทเปเมนสเตชันตอนนี้เราเข้ามาในร้านของหวานที่ซีเหมินนะเขาจะเป็นร้านที่แบบเป็นแอลมอนจีนะคือเห่งยิงใช่ร้านเนี้ยชอบมากเลยสมัยเรียนอันนี้จะเป็นน้ำแข็งใสแอลมอนแล้วก็มีพุดดิ้งแอลมอนข้างในแล้วสามารถเลือกท็อปปิ้งได้อย่างหนึ่งซึ่งเราเลือกเป็นทาโร่บอลนะมันจะซ่อนอยู่ด้านในเดี๋ยวกินไปถึงจะเห็นส่วนอีกอันนึงเป็นนี่ข้าวนินแล้วก็พุดดิ้งแอลมอนตอนนี้เราอยู่แถวสถานีตรงเหมินนะเดี๋ยวเราจะไปร้านข้าวเย็นกันซึ่งเรานัดเพื่อนไว้เป็นร้านแนวแบบเสี่ยวหลงเปาแบบโลคอลเลยคือร้านนี้เคยกินสมัยเรียนนี่คือถนนหยงคังนะออกจากสถานีตรงเหมินทางออก5ก็จะเป็นถนนที่แบบมีร้านอะไรเพียบเลยคนก็ชอบมาเดินกันแบบคนไต้หวันก็มาเดินก็จะมีสแกเลียนแพนเค้กร้านดังนะคือแพนเค้กต้นหอมร้านดังชื่อเทียนจินถนนนี้ก็คนเยอะเมื่อกี้เห็นมีคนซื้อเดินกินด้วยรู้สึกจะอยู่ข้างหน้าแต่ว่าร้านเนี้ยคิวยาวนะที่ตรงเหมือนเป็นร้านดังอันนี้คือบรรยากาศถนนหยงคังก็จะประมาณนี้นี่ไงอันนี้คือแพนเค้กต้นหอมร้านดังนะเขาก็จะมีให้เลือกรสธรรมชาติเพิ่มไข่เพิ่มชีสอะไรอย่างเงี้ยคิวยาวมากทุกคน
เดี๋ยวไว้เราค่อยมากินแพนเค้กต้นหอม คือย่านเนี้ยเรากะว่าจะมาอีกทีวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่ไทเปเพราะว่าเราจะมาซื้อขนมของฝากนะก็คือนูแกตแครกเกอร์ที่พวกเราชอบมากย่านเนี้ยมันจะมีร้านดังอยู่3ร้านที่เป็นร้านสีส้มสีเขียวแล้วก็สีแดงแต่ไว้เรามาย่านนี้กันอีกรอบวันนี้แค่มากินข้าวเฉยๆแล้วก็มาเดินเล่นดูบรรยากาศกันตอนนี้เราเข้ามาในร้านอาหารของเราแล้วนะมันอยู่ชั้น2นะตอนนี้ก็มาเจอเพื่อนเรียบร้อยแล้วกำลังสั่งกันอยู่แนะนำก่อนนี่คือพี่บัสพี่คนไทยแล้วก็คาโล Come on, eating. อันนี้คือเสี่ยวหลงเปาแบบคลาสสิกของร้านนี้นี่เราสั่งเสี่ยวหลงเปาแบบที่เป็นกุ้งแล้วก็มีเกี๊ยวน้ำมีซาลาเปาไส้อะไรเลยหมูปะนี่คือร้านที่เรากินเมื่อกี้ทุกคนคิวยาวแล้วนะคือตรงบันไดที่ต่อขึ้นชั้น2อ่ะก็มีคิวต่อแบบบนบันไดมาแล้วเนี่ยออกนอกร้านมาก็มีคิวตกใจมากโชคดีที่เรามาตอนร้านเขาเปิดพอดีนะ5 โมงก็เลยได้เข้าเลยนะไม่ต้องรอคิวเรามาถึงคอสโก้แล้วนะทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็นั่งรถใต้ดินมาลงที่สถานีจงเหอคือคอสโก้ความที่มันเป็นห้างใหญ่มันก็จะไม่มีสาขาในไทเปนะจะต้องอยู่นิวไทเปเข้ามาแล้วคอสโก้ต้องขอบคุณพี่บัสนะที่มีบัตรสมาชิกคือคอสโก้ที่ไต้หวันตอนเข้าเขาไม่ค่อยซีเรียสหรอกแต่ว่าตอนจ่ายตังค์ก็ต้องมีบัตรสมาชิกอยู่ดีนะคือถ้าไม่มีบัตรสมาชิกก็จะไม่สามารถจ่ายตังค์ได้ของที่เนี่ยเขาจะขายแบบชิ้นใหญ่แบบเนี้ยซึ่งมันจะไม่มีแพ็คแบบนี้ที่ซูเปอร์อื่นเลยในไต้หวันคือคาฟูก็ไม่มี TX Mart ก็จะไม่มีแบบแพ็คใหญ่นะคนเยอะมากเลยนะค่อนข้างแบบแออัดวันนี้วันเสาร์ด้วยมั้งนี่ทุ่ม 1แหละอันนี้จะเป็นโซนของกินที่แบบมีทั้งของปรุงสุกแล้วก็ของสดเลยนะก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ยอดฮิตมากในคอสโก้จะเอาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอใหญ่มากเลยค่ะโลเห็นปะ ข้างนอกไม่มี ไม่บ้านเรานะ แค่เป็น10 กว่ากรัมเองอันนี้ 80 เท่าก ไห รั ร่ ม 24 กรัมอันนี้600 กรัม 600 กรัมเลยเหรอแค่299เอง อันนี้ก็เป็นโซนวิตามินนะเป็นโซนยอดฮิตอันหนึ่งเลยในคอสโก้เขาก็จะเป็นวิตามินที่แบบว่านำเข้ามาจากอเมริกาแหละแล้วก็จะถูกกว่าที่ไทยก็จะเป็นแบบขวดใหญ่แบบนี้เลยอ่ะเนี่ยแบบ300 เม็ดอะไรอย่างนี้อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเช้าวันที่11ของทริปเราแล้วนะวันนี้เราก็อยู่ที่ไทเปเต็มวันเลยโรงแรมที่ไทเปของเราเนี่ยไม่มีข้าวเช้าเราก็เลยจะออกไปกินร้านใกล้ๆโรงแรมกันนะตรงนี้ก็เป็นย่านที่อยู่ระหว่างไทเปเบสสเตชันกับจงซานตอนนี้9 โมงแล้วเดี๋ยวเราออกไปกินร้านอาหารเช้ากันเมื่อคืนลองเสิร์ชมันมีร้านหนึ่งแบบดูรีวิวดีเลยรีวิวเป็นพันเลยแล้วก็เรตติ้ง4 กว่าถึงแล้วร้านนี้คนเยอะเหมือนกันนะมีคนมาต่อคิวแล้วตกใจเลยสงสัยเป็นร้านดังอันนี้คือชื่อร้านใน Google Map มันเขียนว่าวันแบงวันงงมากชื่อร้านไม่มีภาษาอังกฤษเลยเอาเป็นว่านี่คือชื่อร้านนะทุกคนมากินได้มันก็จะมีเมนูฟ้านถ่วนไรซ์บอลมีหลายแบบเข้ามาในร้านก็ยังต้องรอคิวอีกเลยเนี่ยได้มาแล้วนะ2 อันเราก็สั่งเป็นออริจินอลอันหนึ่งนี่เขาเขียนตัวโออีกอันนึงเป็นเป็ดเขาวาดรูปเป็ดนี่น่ารักก้อนใหญ่มากบ้านผวนไต้หวันจะเป็นสไตล์เนี้ยแหละแต่ว่าอันเนี้ยร้านดูโมเดิร์นหน่อยนะปกติมันจะเป็นร้านโลโก้แบบข้างทางอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะที่เคยกินมีใช้ข้าวเหนียวดำด้วยนี่ไส้ออริจินอลอันนี้ไส้เป็ด
อยู่ที่ตั้นสุยนะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีแดงมาสุดสายเลย ลงที่สถานีชื่อว่าตั้นสุยเลย จะเขียนแบบตั้มสุยนะ TAMSUI แต่ว่าถ้าภาษาจีนนะมันจะออกเสียงว่าตั้นสุยไม่รู้ทำไมเขาถึงเขียนภาษาอังกฤษแบบนั้นเหมือนกัน ก็คือสถานีเนี้ยมันอยู่นิวไทเปแล้วแหละคือออกนอกไทเปมาเป็นสุดสายสีแดงแล้วก็จะเป็นย่านแบบเหมือนย่านริมน้ำที่คนไต้หวันอ่ะนิยมมาพักผ่อนหย่อนใจนะ ร้านอาหารซีฟู้ด แล้วก็จะมีร้านซีฟู้ดอยู่แถวเนี้ยแต่ว่ามันจะต้องนั่งรถบัสต่อไปอีกเป็นโซนของ Fisherman Wharf ตรงนี้ก็ แต่ว่าถ้าเป็นโซนสถานีเลยอ่ะมันจะเป็น O Street แล้วก็จะมีพวกสตรีทฟู้ดของกินเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ของแบบโลคอลวันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์นะ คนก็เยอะเลยเรามาถึง 11 โมงนิดๆละคนเยอะมากแบบที่นั่ง MRT มาจากในเมืองอ่ะคนก็เต็มรถเลยอ่ะแบบไม่ได้นั่งเลย นี่ให้ดูบรรยากาศ อันนี้เดินออกมาจากสถานีนิดเดียว ถ้าเดินไปตรงนู้นนะมันก็จะเป็นย่านริมน้ำแล้วเห็นไหมคนเยอะเลยคนโลคอลเขาก็แบบนิยมมากันเมื่อกี้ตรงสถานีอ่ะมันมี Family Mart พวกเราก็เลยซื้อมัทฉะลาเต้นะของ Family Mart มา 65 บาทเองถูกมากนี่ เดี๋ยวมาชิมดูคือตั้นสุยอะเราไม่ได้มานานมากเลยอะเรามาตอนที่แบบมาเรียนช่วงแรกๆอะแล้วก็มาแต่ว่าหลังจากนั้นอะก็แทบไม่ได้มาอีกเลยมั้งเหมือนมาตอนปิดเทอมอีกแค่ครั้งเดียวอะเพราะรู้สึกว่ามันมาไกลอะก็เลยขี้เกียจมา ความที่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่แบบตื่นมาปุ๊บมีแดดนะไทเปมีแดดคือปกติไทเปอะฝนจะตกเยอะมาก เรียกว่าเกินครึ่งปีอะก็จะมีฝน แล้ววันอาทิตย์ที่เป็นแบบวันแดดดีอย่างเงี้ย คนไต้หวันอาจจะนิยมออกมาแบบใช้เวลาอยู่ข้างนอกบ้านแบบเนี้ยอาจจะไปแบบปีนเขา หรือตั้นสุยเนี่ยก็เป็นอีกจุดหมายหนึ่งที่คนไต้หวันนิยมมาคือมันจะเป็นย่านริมน้ำเดี๋ยวเรานั่งกินอะไรเสร็จแล้วเราก็จะพาเดินไปดูแถวนั้นนะเราก็จะไปเดินเล่นในโอสตรีทด้วย นี่เราเริ่มเข้าตรงริมทะเลแล้วเนี่ยมันก็จะมีร้านเพียบเลยนะ เป็นร้านของทอดเขาก็จะมีให้ชิม มีแบบลูกชิ้นปลาหมึกโอ้เชี่ยๆเป็นลูกชิ้นปลาหมึก นี่เราก็ยังอยู่ในโซนสตรีทฟู้ดที่เรียบกับทะเลนะ ส่วนมากอาจจะเป็นร้านขายปลาหมึก แบบมีทั้งทอดทั้งย่างเลย เมื่อกี้เราก็กินลูกชิ้นปลาหมึกไปนะไม้หนึ่งอร่อยดี มีบรรยากาศแบบเรียบทะเลคืออีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นภูเขา ถนนเขาก็ยังยาวไปอีกพอสมควรเลยนะทุกคนดูสิ ตอนนี้เราอยู่ถนนด้านในนะที่ขนาดกับถนนด้านนอกเมื่อกี้ที่เราเดินเรียบแม่น้ำอันเนี้ยก็มีของกินของขายเทียบเหมือนกัน คนก็มาเดินซื้อของกินกันนะแล้วก็แบบเดินเล่นดูของจริงๆมันยังมีซอยเล็กซอยน้อยอีกพอสมควรเลยในย่านนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินเล่นในย่านตั้นสุยกันนะเรามาเจอของโปรดน้ำเพ่งยิงมีใส่น้ำตาลกับไม่ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลสีแดงได้มาแล้วนะน้ำเพ่งยิงเป็นแอลมอนด์แบบจีนเจ้าเนี่ยเคยมากินเลยจำได้จำแก้วได้เลยอ่ะยังอยู่ที่เดิมเลยแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมใครที่ชอบน้ำแอลมอนด์แบบจีนนะมาซื้อกันได้อยู่ตรงหัวมุมทางเข้าโอสตรีทเมื่อกี้เลย ทุกคนอันนี้คือแมปของตั้นสุยโอสตรีทตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้ว MRT อ่ะคือตรงนี้นี่ เราก็เดินมาไกลเหมือนกันนะนี่ เดินมาถึงนี่เลย ซึ่งย่านเนี้ยมันยังต่อยาวขึ้นไปอีก ถึงข้างบนนู่นเห็นไหม ตอนนี้เราเดินออกจากตรงโอสตรีทนะมาเดินริมน้ำแทน ตรงนี้เลยจากสุดโอสตรีทเมื่อกี้มานะแล้วมันก็จะมีคาเฟ่ร้านอาหารแบบสไตล์เนี้ยที่อยู่ริมทะเลเลยบรรยากาศดีมากเลยนะโซนเนี้ยใครแบบ
ก็มานั่งคาเฟ่ชิลๆได้นะ ตรงนี้ก็มีคนมานั่งเล่นริมน้ำเพียบเลย ทุกคนดูสินี่บรรยากาศโซนนี้ตั้นสุยก็จะเป็นโซนที่คนเขาก็มาแบบเนี่ยแหละ ชิลๆนั่งชมวิว ริมน้ำปิกนิกซื้อของกิน ซื้อน้ำอะไรมานั่งกิน ซื้อชาอะไรเงี้ยร้านชา ตรงโอสตรีทขายดีมากทุกร้านเลย ตอนนี้นะเราอยู่ในร้านชาบูหมี่ร้อนจากหมี่แดดจากตรงตั้นสุยนะมาเข้าห้างที่อยู่ข้างๆชาบูที่มีสาขาในไทเปนะร้านเนี้ยเราเคยกินแล้วสมัยที่เรียนชื่อร้านฉือกัวคือจุดเด่นเขาอาจจะเป็นชาบูที่ใช้หม้อหินซึ่งชาบูที่ไต้หวันอ่ะสวยมากอ่ะมันจะเป็นสไตล์หม้อเดี่ยวนะมันจะไม่ใช่แบบชาบูที่กินหลายๆคนแบบที่ไทยอันนั้นก็มีเหมือนกันแต่ถ้าเป็นชาบูที่คนไต้หวันแบบชอบกินอ่ะมันจะเป็นแบบหม้อเดี่ยวคือต่างคนต่างกินแล้วเขามักจะสั่งเป็นเซตหนึ่งอ่ะก็จะมีผักชุดหนึ่งมีเนื้อชุดหนึ่งแล้วถ้าอยากสั่งอะไรเพิ่มก็สามารถสั่งได้นะเนี้ยเราต้มผักอยู่นะเดี๋ยวจะเริ่มกินเนื้อแล้วแล้วแม่สั่งปลาอันนี้คือเนื้อที่เราสั่งนะจะมีเนื้อ2อย่างมันน้อยกับมันเยอะแล้วก็ชุดผักอันเนี้ยเมื่อกี้เราใส่เข้าไปหมดแหละอันนี้คือชื่อร้านฉือกัวเขาเล่นคำฉืออ่ะมันคือแปลว่าหม้อหินแปลว่าหินแล้วก็คือ2อ่ะมันก็คือแบบ12แม่สั่งปลาแม่ใส่ปลาเข้าไปแล้วเหรอใช่นะเขาว่าให้เลือกได้ว่าจะเอาข้าวหรือว่าเอาเส้นพวกเราสั่งวุ้นเส้นทั้งคู่เลยนะแต่ร้านนี้ก็คนเยอะนะตอนแรกเราอ่ะนั่งรอคิวอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ยกว่าจะได้เข้ามาในร้านก็คนไต้หวันทั้งนั้นเลยขนาดเรากินสายแล้วเรามาแบบ2 โมงแล้วตรงนี้นะทุกคนคือน้ำที่เขาให้หยิบฟรีแล้วก็น้ำจิ้มนี่คือโซนน้ำจิ้มกับน้ำนี่คือห้างที่เราเข้าไปกินข้าวเมื่อกี้นะเขามีตั้ง11 ชั้นเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับสถานีตั้นสุยเลยนี่เราก็ออกมาแล้ว4 โมงแล้วอะเร็วมากมาถึงที่นี่ตั้งแต่11 โมงปะอยู่ตั้นสุยกันแบบนานมากเราไม่คนเขาไปเดินซอยนี้กันเต็มเราไปดูดิระวังบันไดนะนี่เราจะลองเดินซอยที่อยู่ตรงข้ามสถานีตั้นสุยบ้างคือเมื่อกี้เราเดินตรงโอสตรีทซึ่งมันอยู่จากตรงสถานีอ่ะมันตรงไปเลยใช่ไหมเอาจริงถนนนี้ก็คือคักดีเหมือนกันนะทุกคนแต่มันก็จะคนละฟีลกับฝั่งโอสตรีทเลยอ่ะฝั่งโอสตรีทอ่ะส่วนมากมันจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรเงี้ยแต่ว่าฝั่งเนี้ยที่อยู่ตรงข้ามกับ MRT อ่ะจะเป็นคนโลคอลเยอะแล้วมันก็จะเป็นร้านแบบร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยแบบบรรยากาศก็จะสไตล์นี้แล้วก็จะมีสตรีทฟู้ดบ้างนะตาม2 ข้างทางเราข้ามถนนกลับมาตรงริมน้ำใหม่นะมาชมบรรยากาศตอน5 โมงสักนิดนึงก่อนนั่งไปจุดหมายต่อไปกันว่าบรรยากาศตอนกลางวันกับตอนเย็นๆแตกต่างกันไหมคนน่าจะเยอะกว่าตอนกลางวันอีกมั้งเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะนั่ง MRT สายสีแดงไปที่สถานีหยวนซานะเพื่อไปดูเทศกาลโคมไฟคือช่วงที่เรามาเขากำลังมี Lantern Festival พอดีใช่ไหมซึ่งตอนที่เรามาไทเปก่อนที่จะไปเที่ยวเกาสงอ่ะเราก็ไปดูเทศกาลเนี้ยที่ซีเหมือนแล้วซึ่งปีเนี้ยไทเปอ่ะเขาจัดคู่ขนานกัน2 ที่ก็คือที่ซีเหมือนกับที่ไทเปเอ็กซ์โปพาร์คตรงสถานีหยวนซานสถานีหยวนซานอ่ะอยู่ MRT สายสีแดงพอดีจะเป็นทางกลับจากตั้นสุยอ่ะไปโรงแรมเราก็เลยว่าจะไปแวะเที่ยวตรงนั้นแหละไปดูเทศกาลโคมไฟกันนะก่อนกลับวันนี้เป็นวันสุดท้ายพอดีเลยที่ไทเปอ่ะเขาจัดถึงวันที่15 มีนาแต่เทศกาล
Lantern Festival อ่ะแต่ละเมืองอ่ะเขาจะจัดช่วงเวลาไม่เท่ากันต้องลองเช็คดีๆนะอย่างไทเปอ่ะจัดถึง15มีนาใช่ไหมแต่ถ้านิวไทเปอ่ะจัดถึงวันที่8มีนาซึ่งหมดไปแล้วอันนั้นเราก็ไม่ได้ไปดูแต่โลเคชันอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนไปทุกๆปีนะก็คือจัดไม่เหมือนกันอย่างช่วงที่เราเรียนอยู่อ่ะไทเปอ่ะไปจัดตรงตลาดซื่อหลินตรงนั้นก็คือจัดใหญ่เลยยาวไปถึงอีกสถานีนึงเลยเดี๋ยววันนี้จะไปดูกันว่าตรงไทเปเอ็กซ์โปปาร์คนั้นจัดยิ่งใหญ่แค่ไหนนะบรรยากาศบ้านสุยยามเย็นฉากหลังเป็นภูเขาทุกคนนี่ไม่ใช่คลิปซ้ำนะเรามาซื้ออีกรอบส่งท้ายเมื่อวานที่กินที่ซีเหมินร้านนั้นก็อร่อยแต่อันนั้นมันจะเป็นขนมแบบน้ำแข็งใสอะแต่อันนี้เป็นน้ำเลยภาษาจีนมันเรียกว่าซิ่งเหรินฉาน้ำแอลมอนด์มิลค์นะแต่มันเป็นแอลมอนด์แบบจีนนะมันไม่ใช่นมแอลมอนด์แบบแอลมอนด์ฝรั่งตรงเนี้ยคือที่เขาจัดงาน Lantern Festival ของเมืองไทเปซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายคนเยอะเลยพอลงจากสถานีมาก็เจอเลยนะอันนี้คือสถานีใช่ไหมข้างหลังอันนี้เราเดินออกมาเขาก็จะมีแบบของขายอะไรอย่างนี้ด้วยวันนี้ก็6 โมงนิดๆแล้วแต่ว่าฟ้ายังไม่มืดเลยคนก็เยอะแล้วนะเหมือนกับว่าในงานอ่ะเขาก็มีแบบของกินอะไรมาออกร้านแล้วคนก็มาเดินดูกันเยอะเลยเนี่ยให้ดูข้างหลังว่าคนคือเยอะแล้วอันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปในงานนะเราเพิ่งออกมาจากสถานีเดี๋ยวเดินเข้าไปดูในงานกันนี่คือแมปของ Lantern Festival เขาจัดตั้งแต่25 กุมภาแล้วก็ถึงวันนี้15 มีนานู่นเครื่องบินมาไทเปเอ็กซ์โปพาร์คเนี่ยมีจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือมันจะเป็นส่วนที่ใกล้กับสนามบินในประเทศของไต้หวันก็คือสนามบินซงซานมันจะเป็นมุมที่แบบเหมือนเครื่องบินอะบินผ่านหัวเราไปพอดีเลยอะใครที่ชอบมาชมเครื่องบินก็ลองมาดูที่นี่ได้แต่วันเนี้ยเขามีงาน Lantern Festival ใช่ไหมเขาก็เลยตั้งซุ้มแบบขายของกินกันคึกคักเลยอะบรรยากาศไม่เหมือนกับที่เราเคยมาเพราะปกติอะถ้าไม่ได้มีงานเนี้ยมันก็จะเป็นลานโล่งๆแบบลานกว้างๆโล่งๆเลยยังไม่ได้เดินเข้าไปส่วนของโคมไฟเดี๋ยวรอแบบมืดกว่านี้หน่อยจะได้สวยๆอันนี้เราก็เดินดูของกินเล่นๆกันก่อนนะEP หน้าก็จะเป็นตอนจบของทริปไต้หวันของเราในรอบนี้แล้วค่ะเราจะอยู่กันที่ไทเปแบบเต็มวันไปเช็คอินแลนด์มาร์คที่พลาดไม่ได้ของไทเปแล้วจะไปช้อปปิ้งย่านตงเหมินย่านสุชิที่มีขนมของฝากมากมายส่งท้ายก่อนกลับไทยแล้วมาตามไปเที่ยวด้วยกันต่อจนถึงตอนสุดท้ายของทริปนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะ